จากรายงานของสื่อหลายฉบับระบุว่าซาอุดิอาระเบียตัดสินใจไม่ต่ออายุข้อตกลงเปโตรดอลลาร์หรือข้อตกลงการซื้อขายน้ำมันเป็นเงินสกุลดอลลาร์ที่มีมานาน 50 ปีและหมดอายุลงเมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมาข้อตกลงเปโตรดอลลาร์เกิดขึ้นหลังจากการล่มสลายของระบบแบรตตันวูดส์ที่สร้างขึ้นในปี 1944 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สหรัฐได้ก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจหลังสงครามโดยดอลลาร์ถูกกำหนดให้อิงกับทองคำที่อัตรา 35 ดอลลาร์ต่อ 1 ออนซ์และให้สกุลเงินของประเทศต่างๆมาผูกกับสกุลเงินดอลลาร์เพียงสกุลเดียวซึ่งการผูกสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐกับทองคำเพียงสกุลเดียวเอาไว้ทำให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นที่ต้องการเพิ่มขึ้นแต่จากการใช้จ่ายที่เกินตัวของสหรัฐทำให้ประเทศต่างๆเช่นเยอรมันกับฝรั่งเศสไม่มั่นใจในการถือครองจึงเอาดอลลาร์ไปแลกทองคำทำให้ทองคำสำรองสหรัฐลดลงจนเกือบหมดและคาดว่าไม่พอจ่ายสุดท้ายในปี 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ด เอ็ม นิกสันของสหรัฐในขณะนั้นจึงยกเลิกมาตรฐานทองคำตั้งแต่นั้นมาจากนั้นระบบเปโตรดอลลาร์จึงถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1972 และซาอุได้ลงนามกับสหรัฐในวันที่ 8 มิถุนายน 1974 กำหนดให้ซาอุขายน้ำมันด้วยเงินสกุลดอลลาร์เท่านั้นแลกกับการที่สหรัฐจะขายอาวุธและปกป้องซาอุทำให้ดอลลาร์ซึ่งไร้มูลค่าหนุนหลังยังคงยืนหยัดแข็งแกร่งเป็นเงินสกุลหลักของโลกอย่างไรก็ตามจากการพิมพ์เงินเป็นว่าเล่นและก่อหนี้จนพุ่งทะยานทะลุฟ้าของสหรัฐทำให้วันนี้ซาอุต้องการออกจากอิทธิพลของดอลลาร์ทำให้เกิดคำถามตามมาทันทีว่าสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจะล่มสลายลงหรือไม่ตามรายงานของ Indian Today ระบุว่าหลังหมดสัญญาเปโตรดอลลาร์ทำให้ขณะนี้ซาอุสามารถขายน้ำมันและรับเงินหยวนยูโรรูเบิลและเยนได้อีกทั้งซาอุยังกำลังพิจารณาทำธุรกรรมผ่านสกุลเงินดิจิทัลเช่นบิตคอยน์ซึ่งจุดนี้เองจะเป็นตัวเร่งกระแสให้ดอลลาร์ถึงจุดจบและอาจนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการเงินโลกส่วนเว็บไซต์ MSN ระบุว่าการหมดอายุของเปโตรดอลลาร์จะทำให้เงินดอลลาร์ของสหรัฐอ่อนค่าลงและตลาดการเงินของสหรัฐอ่อนแอตามเมื่อน้ำมันไม่ถูกบังคับให้ใช้เงินดอลลาร์จ่ายอีกต่อไปจะทำให้ความต้องการเงินดอลลาร์ทั่วโลกลดลงในทางกลับกันอาจทำให้สหรัฐเจอกับอัตราเงินเฟ้อและดอกเบี้ยที่สูงขึ้นส่วนตราสารหนี้จะอ่อนยวบและไม่ใช่เพียงแค่นั้นสำหรับปัญหาที่สหรัฐกำลังเผชิญเพราะตลาดหลักทรัพย์มอสโกออกมาประกาศว่าจะไม่ซื้อขายเงินดอลลาร์และยูโรตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2024 เป็นต้นไปโดยตลาดแลกเปลี่ยนมอสโกจะซื้อขายสกุลเงินและโลหะมีค่าผ่านตราสารที่มีอยู่ทั้งหมดยกเว้นคู่สกุลเงินที่เป็นดอลลาร์สหรัฐและยูโรขณะที่เครื่องมือทางการเงินอื่นๆทั้งหมดยังคงใช้งานได้ตลาดอนุพันธ์ยังไม่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงโดยการค้ายังคงดำเนินไปตามปกติทั้งนี้กลุ่มแลกเปลี่ยนมอสโกมีเครื่องมือที่จำเป็นทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าการซื้อขายท่ามกลางความผันผวนที่เพิ่มขึ้นยังคงดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องสำหรับประกาศที่เปิดเผยสู่สาธารณะอย่างรวดเร็วนี้เกิดขึ้นเพราะกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงการคลังของสหรัฐได้คว่ำบาตรบุคคลและหน่วยงานในรัสเซียและที่อื่นๆเพิ่มเติมอีก300รายโดยเป็นบุคคลและบริษัทที่ต้องสงสัยว่าจะทำให้รัสเซียสามารถหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกได้นอกจากนี้ยังกำหนดเป้าหมายไปที่โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของรัสเซียเพื่อพยายามจะจำกัดปริมาณเงินที่ไหลเข้าออกจากรัสเซียอย่างไรก็ตามไม่แน่ว่าเราอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงของมหาอำนาจโลกในอีกไม่นานนี้เมื่อสถานะของดอลลาร์ไม่ได้รับประกันความเป็นเจ้าโลกอีกต่อไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ